จากชีวิตที่พี่เด็กเขาทำร้ายแก้วค่ะคุณมาเจอจะทิ้งแก้วไปนะคะคุณมาเจอจะทิ้งแก้วไปนะคะพอได้แล้วแก้วจะโกหกอะไรก็ได้ แต่ไม่ใช่เรื่องที่เด็กมันจะทำร้ายผู้หญิงถึงเด็กมันจะเคยทำเรื่องฉันคิดไม่ถึงแต่เรื่องที่มันจะทำร้ายผู้หญิงโดยเฉพาะผู้หญิงที่มันรักไม่มีทางเป็นไปได้เด็ดขาดคุณมันเจออาออนคะอย่าเข้าไปเลยค่ะทำไมอาถึงจะเข้าไปไม่ได้หรือว่าในห้องของคุณเป็นเจิดมีใครเวทครับคุณเป็นเจิดคุณออนคุณมาที่นี่ทำไมฮะวันนี้วันเปิดโรงแรมของคุณฉันก็ต้องมาแสดงความยินดีสิคะลงไปคุยข้างล่างดีกว่านะคุณเป็นเจิดคะถ้าโรงแรมของคุณมีปัญหาอะไรถ้าคุณอยากให้ฉันช่วยคุณบอกฉันได้เลยนะคะที่ผ่านมาฉันก็มีส่วนผิดเพราะว่าฉันอารมณ์ร้อนถึงทำให้เรื่องมันบานปลายไปขนาดนี้ฉันอยากให้เราสองคนลืมเรื่องร้ายๆแล้วกลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะคุณออนลงไปคุยข้างล่างดีกว่านะมันเจิดคะจะมีทางไหมคะที่เราสองคนอาออนเข้าใจแบบนั้นก็ดีแล้วนะคะขอบคุณมากนะคะแก้วอย่าเลยครับอย่าเข้าไปเลยต่อไปนี้แก้วกับคุณบรรเจิดก็จะได้ไม่ต้องหลบซ่อนๆกันอีกงั้นงานแต่งแก้วกับคุณบรรเจิดเรียนเชิญอาออนด้วยนะคะคุณบรรเจิดในไฟฟ้าบอกฉันไงว่าคุณเลิกกันนันนี่แล้วแหมอาออนคะคนเขารักกันก็ต้องมีงอนกันบ้างสิคะแต่ไม่ถึงขั้นเลิกกันหรอกค่ะหยุดนะแก้วทำอะไรฮะแก้วคุณออนอย่าคุณออนหยุดก่อนนะคุณออนจะอยู่นี่นะคุณออนใจเย็นสิค่ะออนมีเหตุผลกันปะคุณบรรเจิดเขาไม่ได้รักคุณแล้วตามง้อเขาอีกมีอายคนอื่นบ้างเหรอคะนั่นสารแล้วออนแกทำอย่างนี้ได้ยังไงฉันรู้สารรักแกเป็นลูกเป็นหลานนั่นสารแล้วออนใจเย็นก่อนนะไปออนหยุดนะคุณออนชั่วแกทำอย่างนี้ได้ยังไงแกแย่งคนฉันได้ยังไงหยุดนี้นะคุณออนอย่านะปล่อยออนอย่าออนอย่าคุณออนปล่อยด้วยคุณมาเสิร์ฟปล่อยด้วยนะคุณออนคุณออน
ออนหยุดพี่ออนบอกหยุดหยุดผมบอกให้หยุดไง คนสายเลวแกทำอย่างนี้ได้ยังไงแต่ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เพื่อนของไอ้ฟ้านะสายเลวไว้จับตัวมันไว้จับตัวมันออกไปไม่ได้ฉันยิงนะ อรไทยจะทำอะไรบ้าๆนะ ออกไปเลยค่ะเห็นหรือยังเป็นเพราะความเลวของคุณอะเพราะว่าคุณมีเมียน้อยไงไม่ถึงได้เป็นแบบนี้เห็นหรือยังออกไปออกไปดูขอโทษเมื่อกี้ทำไมทำเป็นปากแกหยุดฉันจะฆ่ามัน อรไทยอย่าอรไทย ปล่อยฉันปล่อยเดี๋ยวนี้นะ อย่า เอามาดิเอามาดิเอามาดิเดี๋ยวนี้ ใจเย็นก่อนสิอรไทยถ้าเขาตายไปเนี่ยพ่อจะรู้สึกยังไงอรไทยพี่เดชคะพี่เดชช่วยแก้วด้วยค่ะช่วยแก้วด้วยค่ะพี่เดช เกิดอะไรขึ้นแก้ว นี่ใครทำอะไรแก้ว คุณออนค่ะ คุณออนเขารู้แล้วว่าแก้วเป็นเมียน้อยคุณบรรเจิด แก้วกลัวค่ะพี่เดชแก้วไม่คิดเลยนะคะ ว่าคุณออนเขาจะน่ากลัวขนาดนี้ เขาเอาปืนมาจะยิงแก้วด้วยค่ะ แก้วกลัวค่ะพี่เดชแก้วกลัว ใจเย็นนะแก้ว ยังไงคุณออนคงไม่มาตามหาแก้วถึงที่นี่หรอก แต่เขาก็ต้องตามหาแก้วจนเจอค่ะ แก้วกลัวค่ะทำยังไงดีคะพี่เดชพี่เดชทำยังไงดีคะพี่เดชพี่เดช ถ้างั้นแก้วมาอยู่บ้านพี่แล้วกันนะ เดี๋ยวพี่ดูแลแก้วเอง ค่ะ คุณท่านเพิ่งจะออกจากโรงพยาบาล คุณน้อยไม่น่า รู้แล้วนะแกก็รีบเก็บไปเลยอย่าให้พ่อฉันเห็นเอาไปทิ้งเร็ว ทวัชชัย ทำไมถึงยังไม่เอาหนังสือพิมพ์ไปให้ฉันล่ะ หนังสือพิมพ์วันนี้ยังไม่มาค่ะคุณพ่อ เอาแล้วที่ถืออยู่นั่นล่ะ อันนี้ของเมื่อวานนี้ค่ะทวัชชัยกำลังจะเอาไปทิ้ง อ๋อ
จำปา หนังสือพิมพ์ก็ยังไม่มาส่งเหรอ เอ้ามาส่งแล้วเจ้าค่ะอ้าวคุณธวัชชัย จะไปไหน นี่เอาหนังสือพิมพ์มา ไม่ใช่อันนี้ของเมื่อวานครับ โอ้ยเมื่อวานนี่จำปาไปทิ้งแล้ว อันนี้เล่มใหม่เจ้าค่ะ อรไทย ว่ายังไงสลาลัย โอ้ยใจเย็นๆสิคะคุณน้า นี่สลาเห็นข่าวคุณน้าแล้วสลาก็เป็นห่วงค่ะ ก็เลยโทรมาให้กำลังใจ นี่สลามีข่าวคุณน้าทุกฉบับเลยนะคะ คุณน้าขาดฉบับไหนหรือเปล่าคะ ถ้าขาดฉบับไหนอ่ะรีบบอกสลานะคะสลาจะรีบส่งไปให้ นี่จะโทรมาย้อเย้ยใช่ไหมฉันจะได้วาง ว่าเดี๋ยวสิคะคุณน้าอย่าเพิ่งโมโหสิคะ นี่โชคดีนะคะ ที่สลาเลิกกับวีแล้ว ไม่มีอะไรต้องเกี่ยวข้องกับคุณน้าอีก ไม่อย่างนั้นสลาคงขายขี้หน้าแย่เลยค่ะคุณน้า ว่ายังไงวิทย์ หามันเจอไหม ตั้งแต่เกิดเรื่องคุณบรรเจิดก็ไม่ได้ออกไปไหนเลยครับ เลยไม่รู้เลยว่าแก้วตาอยู่ที่ไหนกันแน่ ยังไงก็ต้องหาไม่ให้เจอ มันทำให้ฉันเจ็บ ฉันไม่ปล่อยมันไว้แน่ ฮัลโหล ฉันไม่ว่างคุยนะ กำลังสอนอยู่ แค่นี้นะ เฮ้ย ในคุณบอกว่าคุณมีสอนอยู่ไงฟ้า นี่คุณตามฉันมาเหรอ แล้วคุณกำลังหนีผมอยู่หรือเปล่าล่ะ ฟ้า คุณบอกผมได้ไหมว่าคุณโกรธอะไรผมอะฟ้าเป็นอะไรอะถ้าคุณไม่บอกผมเนี่ยนะ คุณก็ไม่ต้องไปไหน คุณปล่อยตรงนี้แหละ ถ้าคุณไม่บอกผมเนี่ยนะ คุณก็ไม่ต้องลงจากรถ คุณ ฟ้า คุณบอกผมได้ไหมว่าคุณโกรธอะไรผมอะคุณผู้หญิงคะคุณผู้หญิงคะ อะไร โอ้ยคุณผู้หญิงคะแย่แล้วค่ะ เกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะ เรื่องอะไร แน่ใจกันแล้วใช่ไหม แต่งงานนี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะ ผมแน่ใจครับ และผมอยากให้คุณตาสนับสนุนผมกับปิ่นด้วย เพราะเราสองคนรักกัน และพร้อมจะใช้ชีวิตคู่ด้วยกันจริงๆครับ แต่ฉันไม่ยอม แกกล้า
มากเลยนะยังกล้ามาที่นี่อีกเหรอฮะ คุณแม่ครับ มาทำไม แม่ครับ ผมจะแต่งงานกับปิ่น แล้วผมคิดว่าผมควรจะพาปิ่นมาบอกคุณตาด้วยตัวเอง แกจะบ้าไปแล้วเหรอตะเวงฉันไม่ยอมเด็ดขาดยังไงฉันก็ไม่ยอม แล้วทำไมถึงจะไม่ได้ล่ะอ๋อแกกลัวว่าชีวิตแต่งงานของเขาสองคนนี้จะล้มเหลวเหมือนเขาแกล้งอย่างนั้นเหรอเอาปืนไปไล่ยิงเมียน้อย คุณพ่อคะ ฉันรู้หมดแล้วนะแต่ฉันไม่อยากพูด พูดทีไรมันเจ็บใจทุกที คุณพ่อ ถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่นหนูจะยอมนะคะ แต่ถ้าเป็นนางคนนี้หนูไม่ยอม เพราะมันเป็น แกจะพูดว่าเป็นอะไรหนูปิ่นก็เป็นอะไรเหรอ คุณพ่อคะ คุณพ่อ คุณท่านเพิ่งเริ่มอาการดีขึ้น อะไรที่ยอมได้คุณออนก็น่าจะยอมนะครับ ถ้าเป็นเรื่องอื่นฉันยอมได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องนี้ฉันไม่ยอม ยังไงฉันก็ไม่ยอม แกก็พูดออกมาสิว่าเขาเป็นอะไรเหรอ คุณพ่อ ถ้าแกจะบอกว่าหนูปิ่นเขาเป็นแฟนเก่าเจ้าหลมนี่ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะพูดกับเขาเอง เจ้าหลมเขาเป็นคนใจกว้าง ฉันเชื่อว่าเขาต้องเข้าใจ ที่นายวีแต่งงานกับหนูปิ่น คุณพ่อ ก็พูดออกมาสิ พูดออกมา ฉันจะไม่มีวันยอมให้เด็กผู้หญิงขายตัวคนนั้นมาเป็นสะพ้ายเจจรัสตระกูลเวรขาดฉันไม่ยอมได้ยินไหม ไหนๆมันก็ถึงที่สุดแล้วทำไมคุณออน ไม่ให้ผมไปจัดการให้ปิ่นมณีหายไปเลยล่ะครับ ฉันจะทำอย่างนั้นได้ยังไง ใครๆก็รู้ว่าฉันเกลียดมัน ถ้ามันเป็นอะไรไปตะวีก็ต้องเกลียดฉัน ฉันต้องหาทางปกป้องลูกฉันจากนางผู้หญิงคนนั้นให้ได้ เวท ครับ ที่ฉันให้แกถ่ายไว้ มันยังอยู่หรือเปล่า ยังอยู่ครับ ดี คราวนี้เราต้องได้ใช้มันแน่ๆ ทุกคนต้องได้เห็นความเลวของมันไปพร้อมๆกัน อยู่มาเพื่อรักแต่เธอ